ได้เจออย่าให้กูได้เจอไอ้เสรีพิสุทธิ์เนี่ยแค่นั้นแหละทะลุแต่คุณพ่อเขานะไม่ใช่บุคคลธรรมดานะเป็นผู้ศึกษาด้วยแล้วทำไมลูกยังมีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะผมเชื่อว่าพ่อเนี่ยนะก็รักลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นลูกสาวลูกกฎหมายด้วยแล้วทำไมปล่อยให้ลูกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยอดอาหารประท้วงศาลมานานเกือบ50 วันแล้วค่ะสำหรับบุ้งเนติพรหรือบุ้งทะลุวังล่าสุดเพจทะลุวังได้โพสต์สั้นๆอัปเดตอาการบุ้งแจ้งว่าเมื่อคืนปวดท้องหนักและมีอาการเป็นตะคริวที่ขาร่วมด้วยซึ่งวันนี้หมอได้มาตรวจแต่ยังไม่ได้แจ้งผลอะไรค่าโพแทสเซียมยังคงอยู่ 2.6 บุ้งได้มีการตรวจค่าน้ำตาลในเลือดทุกๆ4ชั่วโมงค่าน้ำตาลขึ้นลงอยู่ที่ 70-75 บุ้งตรวจปัสสาวะทุกวันแต่ปัสสาวะมีสีเข้มมากตอนนี้ยาที่รับมียาเคลือบกระเพาะยาแก้อาเจียนวิตามินซีวิตามินบีรวมและโฟลิกแอซิดบุ้งยังคงนอนไม่ค่อยหลับมีอาการมึนหัวและหน้ามืดตลอดเวลาต้องยอมรับเขาว่าการอดอาหารของบุ้งรอบนี้กระแสค่อนข้างแผ่วเลยทีเดียวสื่อหลักๆแทบไม่ได้นำเสนอข่าวต่างจากกรณีของตะวันที่ได้รับแสงมากกว่าจะเห็นได้ว่าตะวันอดอาหารแค่ไม่กี่วันก็ถูกย้ายตัวไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วส่วนบุ้งนี่ต้องอดแล้วอดอีกกว่าจะได้ไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แถมไปได้ไม่กี่วันก็ถูกส่งตัวกลับมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เหมือนเดิมงานนี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนจะอยู่เฉยได้ยังไงล่ะคะก็ต้องคอยประโคมข่าวอยู่เป็นระยะเพื่อให้บุ้งอยู่ในกระแสตลอดอย่างล่าสุดก็มีการขยี้ประเด็นที่ว่าบุ้งเป็นลูกของตุลาการแต่กลับต้องมาติดคุกโดยระบุข้อความว่ามันไม่ใช่ความผิดของคนที่ประกาศอดอาหารแต่มันเป็นความผิดของกระบวนการยุติธรรมที่บีบให้เขารู้สึกว่าไม่มีทางเลือกและนี่เป็นทางเลือกสุดท้ายของเขาที่จะต่อต้านความไม่เป็นธรรมบุ้งเนติพรจากกลุ่มทะลุวังปัจจุบันอายุ 28 ปีซัพพอร์เตอร์ผู้เริ่มทำงานเป็นฉากหลังคอยขับเคลื่อนให้กิจกรรมทางการเมืองของน้องๆเกิดขึ้นได้นับครั้งไม่ถ้วนตั้งแต่ประเด็นการศึกษาของกลุ่มนักเรียนเลวมาจนถึงการตั้งคำถามดันข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของกลุ่มทะลุวังในปัจจุบันด้วยความเชื่อมั่นอย่างยิ่งในพลังของเยาวชนว่าเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและพลังแห่งอนาคตย้อนกลับไปในวัยเด็กบุ้งเติบโตขึ้นมาในครอบครัวตุลาการพ่อเป็นผู้พิพากษาพี่สาวเป็นทนายความมีศาลเป็นสนามเด็กเล่นและได้ผู้พิพากษาที่ให้ความเอ็นดูมาเป็นเพื่อนเล่นเช่นกันเมื่อโตขึ้นอีกหน่อยบุ้งสารภาพว่าสมัยเรียนอยู่ชั้นม.ปลายเคยมีมุมมองต่อสังคมการเมืองตรงกันข้ามในตอนนี้มากนักบุ้งเคยเข้าร่วมม็อบกปปส.และเมื่อครั้งที่มีการสลายชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 53 จนมีผู้เสียชีวิตนับร้อยบุ้งในชุดเครื่องแบบนักเรียนก็เห็นดีเห็นงามด้วยแต่เมื่อเวลาผ่านไปเติบโตขึ้นได้รับสารหลายทางมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อรับรู้ข้อเท็จจริงที่ว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุล้อมปราบคนเสื้อแดงเป็นเพียงคนไร้บ้านที่ถูกสไนเปอร์ยิงสิ่งนี้เปลี่ยนความคิดและมุมมองทางการเมืองทั้งชีวิตที่ผ่านมาความรู้สึกผิดต่อคนเสื้อแดงในฐานะหนึ่งเสียงที่สนับสนุนให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศจนมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วนนำทางให้บุ้งเข้าสู่สนามการเคลื่อนไหวทางการเมืองล่าสุดในต้นปี 67 นี้บุ้งถูกคุมขังอีกครั้งในคดีละเมิดอำนาจศาลและจากการถูกถอดถอนประกันในคดีมาตรา 112 ทำให้บุ้งตัดสินใจอดอาหารประท้วงในเรือนจำเป็นครั้งที่ 2ตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันผ่านมานานกว่า 1 เดือนแล้วอย่างไรก็ตามหากไปย้อนฟังบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทซึ่งเป็นผู้ที่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุ้งถึง 2 คดีด้วยกันคือคดีหมิ่นประมาทและคดีค้ามนุษย์ท่านได้เคยแสดงมุมมองในเรื่องการที่บุ้งเติบโตมาในครอบครัวตุลาการไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวเราไปฟังพร้อมกันค่ะคือบุ้งนี่ไม่ใช่เด็กแล้วอายุสักเกือบ30แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวของเขาว่าเขาไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันชอบทำถูกต้องอะไรต่างๆเลยนะนี่จะเห็นได้ว่าแม้แต่คุณพ่อเขานะไม่ใช่บุคคลธรรมดานะเป็นผู้ศึกษาด้วยแล้วทำไมลูกยังมีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะผมเชื่อว่าพ่อเนี่ยนะก็รักลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นลูกสาวลูกกฎหมายด้วยแล้วทำไมปล่อยให้ลูกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าพ่อคงพูดแล้วมันไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหมฮะกูไม่ฟังอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
นิ้วไหนร้ายก็ตัดซะ ครับ ต้องจำทนตัดไปนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการคนพวกนี้ให้รู้สำนึกตราบใดที่ยังไม่รู้สำนึกก็ต้องเอากันให้เต็มที่นั่นแหละ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ